คนที่รอในมือความหล่ออายเหลือบ่หลายสาวเอ่ยอายขออภัยหากน้องมองไกลบ่สำบายตาความหล่อของอายถูกทำร้ายด้วยการเวลาก็เหลืออยู่ซ้ำนี่ละบ่หูถึกตาเจ้าแน่บ่หน้าย้อนไปเมื่อยังเป็นบ่าวขึ้นใหม่ไผเห็นกระโชงสาวแนมตั้งแต่ทรงผมจนฮอดปลายเท้าบอกเข้าตาจังอุตส่าห์เก็บไว้บอกเคยใช้กับใครเลยนะว่าสิพบคนใจจังความหลอกก็จางเสียความมั่นใจเส้นผมถอยไกลหน้าผากอ้ายหลายขึ้นสู่มือใบหน้าถูกฝูงกา